สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพลอยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะพลอยจะมาพูดมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะในเรื่องที่พลอยไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนเลยนะคะแล้วก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อาจจะต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงจริงๆมันไม่ใช่วิจารณญาณนะจริงๆมันคือวิทยาศาสตร์นะคะแต่ว่าหลายๆคนอาจจะมีอคติแล้วก็แบบเหมือนบล็อกเรื่องนี้ไว้อยู่นะคะจริงๆก่อนที่พลอยจะมาอัดคลิปเนี้ยพลอยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพลอยต้องอัดคลิปนี้นะแต่ว่าพลอยแค่อยู่ดีๆแล้วพลอยรู้สึกว่าคลิปเนี้ยจะเป็นประโยชน์กับคนที่ฟังมากๆเลยนะคะพลอยก็เลยอัดคลิปนี้ขึ้นมานะคะเรื่องที่พลอยจะมาพูดในคลิปนี้นะคะก็คือเรื่อง manifestation นะคะก็คือการจินตนาการภาพนะคะว่าเราอยากให้อะไรสำเร็จในชีวิตเรานะคะภาพนั้นก็คือเราก็คือต้องมองภาพนั้นให้ชัดเจนให้เคลียร์นะคะเดี๋ยวในคลิปนี้พลอยจะมาเล่าให้ฟังว่าพลอยทำยังไงบ้างนะคะในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตพลอยนะคะพลอยใช้เรื่องนี้มาตลอดเลยตั้งแต่เด็กเลยนะคะก็จะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะคือพลอยว่าคลิปเนี้ยคือต่างชาติเขามีคลิปแบบนี้เยอะมากเลยแต่ว่าคนไทยอาจจะไม่ได้มีใครที่นำมาพูดให้ฟังว่ามันคืออะไรมันเป็นยังไงใช้ทำงานยังไงมันใช้ได้จริงหรอหรืออะไรแบบเนี้ยมันยังไม่มีใครที่มาพูดให้แบบว่าเหมือนแบบเลาะมันออกว่ามันคืออะไรนะอะไรแบบเนี้ยคลิปเนี้ยพลอยก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังเพราะว่าพลอยได้ฝึกมาตั้งแต่เด็กแล้วพลอยรู้ว่ามันใช่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะมันเป็นวิทยาศาสตร์มากๆเลยนะคะการ manifestation คือการที่เราเห็นภาพนะคะเห็นภาพนั้นสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นแม้ว่าในจังหวะที่เรายังไม่ได้ประสบการณ์แบบนั้นนะแต่เรารู้ว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วนะคะซึ่งเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับพลอยมาจนนับครั้งไม่ถ้วนพลอยเลยรู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงนะคะเอาแบบว่าเรื่องความฝันอะไรที่พลอยอยากจะได้ตั้งแต่เด็กๆนะคะพลอยก็จะมีภาพนั้นก็จะชัดเจนมากจริงๆพลอยมองตัวเองตั้งแต่เด็กแล้วว่าพลอยเคยมองอยู่แล้วเห็นภาพตัวเองชัดเจนว่าพลอยไม่ใช่คนที่จะอยู่ที่ไหนแบบทำงานประเทศไหนแบบเป็นหลักหรืออะไรแบบนี้นะคะพลอยมองว่าตัวเองทำงานบนเครื่องบินคือหมายความว่าเซ็นเอกสารบนเครื่องบินหรือว่าติดต่อหรือเดินทางหรือว่าทำอะไรบนเครื่องบินนะคะเพราะพลอยเป็นคนที่ชอบเดินทางมากตั้งแต่เด็กเลยนะคะแล้วก็เลยจะเห็นภาพนั้นมันตั้งแต่เด็กแล้วว่าถ้าฉันจะทำธุรกิจหรือเป็นอะไรในอนาคตฉันทำงานบนเครื่องบินนะคะอยู่บนได้เดินทางไปประเทศต่างๆอะไรใดๆซึ่งทุกคนเชื่อไหมคะจนก่อนที่มันเป็นโควิดพลอยทำแบบนั้นจริงๆนะคะถึงแม้พลอยจะมีบริษัทอยู่ที่ไทยพลอยก็ยังสามารถทำงานทั่วโลกได้พลอยเดินทางแทบทุกเดือนอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องมาเข้าออฟฟิศนะคะพลอยก็คือทำงานผ่านออนไลน์หรืออะไรแบบนี้ซึ่งตอนเด็กๆมันยังไม่มีออนไลน์ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วยซ้ำแต่พลอยมองว่าถ้าเกิดอาชีพที่พลอยจะเป็นอะไรจริงๆคือพลอยคือทำงานแบบนั้นเพราะพลอยชอบเที่ยวพลอยชอบเดินทางนะคะซึ่งตอนนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วจริงๆแล้วถ้าปีหน้าไม่ใช่เป็นปีที่เป็นโควิดพลอยก็รู้เลยว่าพลอยก็ยังจะได้กลับไปทำงานแบบนั้นอีกนะคะเพราะว่ามันคือความสุขของพลอยก็ทำแบบนั้นได้จริงๆนะคะพลอยจะบอกว่าการเห็นภาพอย่างเงี้ยมันสำคัญมากมันจะมี2แบบนะทุกคนมันจะมีภาพที่อยู่ดีๆมันเกิดขึ้นมาเองให้เราเห็นกับแต่ภาพเนี้ยพลอยคุยกับหลายๆคนแล้วไม่ใช่ทุกคนที่จะได้เห็นอะไรแบบนั้นกับภาพที่2คือเราใช้จินตนาการของเราทำให้มันเกิดขึ้นเป็นภาพนั้นนะคะให้มันเกิดขึ้นก็เราจะเห็นภาพนั้นเวลาที่พลอยมองเห็นภาพว่าอะไรแบบมันจะเกิดขึ้นพลอยอยากให้อะไรเกิดขึ้นภาพนั้นมันจะชัดเจนมากเหมือนพลอยเล่นวิดีโอในหัวที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนึกออกไหมคะเหมือนในคลิปที่พลอยบอกว่าพลอยขายทีอินตอนแรกพลอยไม่คิดเลยว่าพลอยจะขายไม่ได้เพราะภาพที่มันเกิดขึ้นในหัวพลอยมันคือภาพที่คนต่อแถวเยอะมากมันไม่มีทางขายไม่ได้เลยนะคะเพราะมันเกิดขึ้นมาในหัวของพลอยแล้วมันจะไม่เกิดขึ้นอีกได้ยังไงพลอยเชื่อมันในภาพนั้นเพราะว่าเขาเล่นพลอยเล่นในหัวตลอดเวลาจนมันเกิดขึ้นแล้วเขาบอกว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้น
2 ครั้งก็คือเกิดขึ้นในจินตนาการของเรานะคะแล้วก็เกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริงเนาะคือพลอยจะบอกทุกคนว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งอะมีอีกเรื่องหนึ่งที่พลอยเคยคิดว่าพลอยจะใช้ชีวิตอยู่ในโรงแรม คือพลอยเคยคุยกับคุณเนมคือเป็นเหมือนแบบว่าผู้ช่วยพลอยเป็นเพื่อนสนิทพลอยคนที่ทำงานร่วมกับพลอยเป็นคนที่พลอยไว้ใจพลอยก็คุยกับเขาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าพลอยงานของพลอยจะเป็นลักษณะที่พลอยจะไม่ต้องเข้าบริษัทไม่ต้องอยู่ที่ไหนก็ได้แล้วก็พลอยจะมีคนในไทยที่พลอยดูเขาช่วยเหลือพลอยได้อยู่ที่พลอยไว้ใจมากๆคือยังไงเป็นคนที่เขาดูแลกิจการอะไรอย่างเงี้ยแทนให้พลอยได้เลยแต่ว่าพลอยจะสามารถอยู่ที่ไหนบนโลกก็ได้เลยซึ่งถ้าเกิดทุกคนรู้อะจริงๆอะพลอยใช้ชีวิตอยู่ในโรงแรมอะค่ะพลอยน่าจะตั้งแต่สมัยเรียนป.โทแล้วพลอยเดินทางบ่อยมากคือตั้งแต่ป.โทแล้วช่วงที่มันเป็นพักเบรกอะค่ะพักเบรกที่ไม่ได้เรียนหนังสือพลอยก็เดินทางใช่ไหมคะวันหนึ่งพลอยตื่นมาพลอยอยู่แบบไต้หวันอย่างเงี้ยค่ะอีกวันหนึ่งพลอยไปอยู่แบบฮอกไกโดอย่างเงี้ยคือจนเพื่อนในเฟซอะก็จะแบบเฮ้ยทำไมตอนนี้อยู่ตรงนี้อีกวันหนึ่งไปอยู่ตรงนี้อีกวันหนึ่งไปอยู่ตรงนี้คือมันบินตลอดเวลาเดินทางอยู่ในโรงแรมตลอดเวลาซึ่งตอนเนี้ยพลอยก็ยังใช้ชีวิตอยู่ในโรงแรมซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นหลายๆคลิปของพลอยอะลองไปดูฉากต่างๆนะคะก็คือพลอยใช้ชีวิตอยู่ในโรงแรมพลอยจะบอกทุกคนว่าอันเนี้ยมันเป็นภาพที่พลอยเห็นมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วว่าพลอยทำงานแบบนี้แล้วพลอยก็มีความสุขที่จะได้เดินทางได้ทำงานแบบนี้ซึ่งมันไม่ใช่ความสุขทุกคนไม่ใช่ความสุขที่ทุกคนจะเห็นแบบเดียวกันทุกคนเคยเนี่ยมันมีวิธีหนึ่งที่จะทำให้พลอยคิดว่าเราไม่ต้องแบบกลัวในความฝันของเรานะคะคือพลอยจะบอกว่าอย่างความฝันของพลอยเป็นแบบนี้ถูกไหมคะไม่ใช่ทุกคนที่อยากจะเป็นแบบพลอยบางคนอยากจะมีบ้านหลังใหญ่ๆแบบอยู่บ้านอยู่แบบฉันอยากจะแบบมีคาลิคาสหรือบางคนอยากจะมีบ้านติดริมทะเลซึ่งมันมีพอสำหรับทุกคนน่ะนึกออกปะทุกอย่างมันมีเกินพอสำหรับทุกคนอันเนี้ยพลอยก็เลยจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องไปกลัวว่าภาพของเราอะความฝันของเรามันจะเป็นอะไรไม่ต้องไปกลัวเลยให้เราแบบยึดภาพนั้นไว้อะสักวันหนึ่งอะมันเกิดขึ้นแบบแน่นอน1,000,000%ที่พลอยมั่นใจว่ามันเกิดขึ้น1,000,000%อะเพราะว่าทุกมันเหมือนเป็นกฎอะทุกคนถ้ามันพูดทางหลักวิทยาศาสตร์นะคะคือการที่เราแบบว่ามีฟิกซ์เป้าหมายอะไรบางอย่างของเราไว้อะที่มันชัดเจนมากๆอะเขาอะจะทำทุกวิถีทางให้เราอะไปถึงเป้าหมายนั้นแต่ทุกคนยังต้องมีเป้าหมายอยู่ตลอดเวลานะไม่ใช่แบบว่าวันนี้ฉันอยากได้อย่างนี้อีกวันหนึ่งแบบฉันอยากได้อีกแบบหนึ่งแล้วไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้พลอยอยากจะให้ตัวเองให้ทุกคนไปดูคลิปในการที่พลอยอัดแบบวิธีการหาตัวตนแบบในความใช่ของตัวเองก่อนเพราะว่า once ที่ตัวเองรู้แล้วอะว่าอยากได้อะไรอะมันจะมีพลังมากจริงๆพลอยจะบอกเดี๋ยวพลอยจะเล่าเรื่องของการ manifestation ของพลอยให้ฟังนะคะว่าภาพของพลอยมันชัดเจนขนาดไหนเช่นที่พลอยบอกไปเรื่องการทำงานที่พลอยบอกแล้วพลอยเห็นว่าตัวเองนั่งอยู่บนเครื่องบินเนาะแบบว่านั่งอยู่บนเครื่องบินแล้วก็เซ็นเอกสารตรงนั้นเดินทางไปตรงนี้ไปติดต่อกับคนที่นี่ทั้งเที่ยวด้วยแบบได้คุยกับคนแบบว่ามากมายในโลกนี้แบบคนสำคัญต่างๆแบบเจ้าของธุรกิจเจ้าของบริษัทต่างๆซึ่งพลอยได้ทำแบบนั้นตั้งแต่อายุ26แล้วนะคะพลอยก็เลยมองว่าเฮ้ยคือทุกอย่างมันเป็นไปได้แล้วพลอยแต่ว่ามันไม่ได้เร็วนะคือพลอยอยากมองภาพตัวเองตอนนั้นมาตั้งแต่อายุประมาณ10กว่าที่พลอยจะได้มันก็คืออายุ26แต่มันได้ไหมมันได้แน่นอนนึกออกไหมคะแต่ว่าพลอยแค่มองภาพนั้นเร็วไปแล้วแต่พลอยรู้ว่าวันหนึ่งมันจะเกิดขึ้นอย่างตอนนี้พลอยก็มีภาพในหัวที่พลอยอยากจะให้มันเกิดขึ้นพลอยก็จะยึดกับภาพนั้นยึดกับภาพนั้นยึดกับภาพนั้นไว้ว่ามันจะเกิดขึ้นวันหนึ่งมันจะเกิดขึ้นทุกคนลองเอาแบบง่ายๆก่อนพลอยจะบอกว่ามันไม่ใช่ใครก็ตามจะมาฝึกแล้วแบบอยากได้ภาพใหญ่โตมากมายแล้วมันจะเกิดขึ้นได้เร็วสิ่งที่สำคัญคือทุกคนต้องฝึกมันเป็นการเทรนทุกคนคะมันเหมือนแบบเทรนกล้ามเนื้อเลยเหมือนแบบออกกำลังกายเราเทรนจนให้แบบกล้ามเนื้อมันแข็งแรงหรืออะไรแบบเนี้ยมันเป็นแบบเดียวกันเลยทุกคนฝึกง่ายๆก่อนเช่นง่ายๆลองคิดนะคะนึกว่าวันนี้อยากกินช็อกโกแลตอันนี้ง่ายอันนี้จริงๆเรื่องอาหารมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากอยากกินช็อกโกแลต
ในวันนั้นนึกภาพเลยว่าจะได้กินช็อกโกแลตมันจะมีโมเมนต์ที่มีใครเอาช็อกโกแลตมาให้หรือมีช็อกโกแลตแบบวางแม่ซื้อมาไว้ที่บ้านหรือแบบออกไปข้างนอกเจอร้านแบบช็อกโกแลตที่แบบอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนั้นทุกคนลองฝึกเรื่องง่ายๆแบบนี้ก่อนพอยฝึกเรื่องง่ายๆแบบเนี้ยจนเรามั่นใจแล้วเรื่องเนี้ยง่ายมันทำได้อันนี้พอยขอเล่าเรื่องของเพื่อนสนิทพลอยที่ทำงานให้กับพลอยทำงานด้วยกันนะคะคือเขาจะเป็นคนที่เก่งเรื่องการ manifest เรื่องอาหารมากคือเขาอยากกินอะไรทุกคนเขาจะนึกแล้วว่าเขาอยากกินอะไรบางครั้งเขานึกตั้งแต่ตอนที่สมัยเขายังไม่มีเงินนะคะเขาก็นึกแล้วว่าอยากกินอะไรแพงๆอย่างเงี้ยเขาจะมีคนพาเขาไปกินทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นอะไรแล้วพลอยรู้เลยว่าพลังของเขาแรงมากเพราะบางครั้งพลอยแบบยังรู้สึกเลยว่าต้องพาเขาไปกินบางอย่างโดยที่พลอยก็ไม่ได้อยากกินนึกออกปะพลอยก็งงมากแล้วเขาก็มาบอกทีหลังว่าเนี่ยเขาอยากกินอันนี้มากแล้วพลอยก็รู้สึกว่าเพราะว่าอย่างนั้นไงพลอยเลยต้องพาเขาไปกินมันเป็นแบบพลังงานบางอย่างทุกคนเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงทีนี้แต่เขาไม่เคย manifest เรื่องเงินมาก่อนเลยพลอยก็เลยบอกว่าไม่ได้แกให้แกฝึกโดยการที่แตะเรื่องเหมือนเอาเรื่องอาหารมันเป็นเรื่องเงินเลยเขาช่วงนั้นเขาก็เลยไม่ได้เงินนึกออกไหมคะเขาก็ทำได้แค่เงินเดือนทำได้แค่อะไรแบบเนี้ยจนกระทั่งพลอยบอกว่าแตะเรื่องอาหารให้มันง่ายเพราะว่าเขาทำจนเรื่องอาหารมันง่ายแล้วให้มาแตะเรื่องเงินว่าเงินเข้าหาเขาแบบง่ายแบบง่ายเลยไม่ต้องไปคิดอะไรมากได้คือได้อย่างนี้เลยนะปรากฏว่าแบบเดือนที่แล้วเงินเดือนรวมคอมมิชชั่นคือแบบ500,000คือพนักงานนะคะคือไม่ใช่ผู้บริหารไม่ใช่อะไรแบบเป็นเพื่อนพลอยแบบธรรมดารวมทุกอย่างแล้วแบบ500,000ซึ่งเขาทำได้พลอยก็เลยบอกเลยว่าจริงๆถ้าเราแค่ฝึกไปเรื่อยๆค่ะเรื่องเนี้ยมันจะเกิดขึ้นได้จริงๆแต่ให้ทุกคนเริ่มฝึกเรื่องเล็กๆก่อนจนมั่นใจว่าเราทำได้แล้วแบบของพลอยอย่างเงี้ยพลอยก็จะไปแบบจินตนาการแบบคนแบบมีเงินแบบ1,000 ล้าน10,000 ล้านเงี้ยไม่ออกคือพลอยก็ยังไม่เคยยังไม่ได้แต่สิ่งที่พลอยทำคือพลอยก็จะจินตนาการภาพที่มันยิ่งใหญ่กว่าพลอยอีกระดับหนึ่งเพื่อให้พลอยแบบได้ฝึกตัวเองไปถึงแบบใกล้ๆนั้นด้วยนะคะเพราะว่ามันก็จะดึงพอยต์แบบไปเรื่อยๆไปอีกสเต็ปหนึ่งเรื่อยๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่มันจะช่วยเราให้ไปได้เร็วบวกกับการทำงานนะทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมมันคือคำว่าเก่งบวกเฮงเวลาทำงานนะคะคือพลอยยังไม่เคยกลัวเลยเรื่องความเฮงเพราะว่าพลอยรู้ว่าพลอยเฮงพลอยแบบจินตนาการภาพตัวเองว่าพลอยเฮงมาตลอดนะคะเรื่องความเก่งเราก็คือฝึกฝนพลอยเลยบอกว่ามันไปด้วยกันควบคู่กันอย่างเงี้ยมันสำเร็จแน่นอนทุกคนลองแตะเรื่อง manifest ดูนะอันเนี้ยพลอยฝึกมาได้ยังไงแล้วมาเล่าให้พลอยฟังก็ได้มาเล่าส่วนตัวหรือแบบอยากได้เทคนิคในการแบบคิดภาพหรืออะไรก็ได้เพราะว่าพลอยจะบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องจริง1,000,000%ทุกคนแบบสามารถฝึกได้ตัวพลอยเองคนใกล้ตัวพลอยเองแต่มันต้องเปิดใจเชื่อแล้วก็นึกถึงภาพนั้นซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่นะคะแล้วเดี๋ยววันหนึ่งมันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะทุกคนคะถ้าเกิดว่ามีอะไรแบบอยากจะคุยกับพลอยนะคะก็ส่งคำถามแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาใต้คลิปทุกอย่างได้เลยนะคะแล้วพลอยก็ยินดีที่จะตอบทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพลอยไปก่อนค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายมีความสุขสนุกสนานล่าเริงทุกคนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ